บื่อตรงขับรถหน้าชิมมานเกลียดไม่ชอบเลยเดินก็เริ่มน่ากลัวก็น่ากลัวเฮ้ยใกล้ถึงบ้านแล้วอีกนิดเดียวถนนนี้บางก็ยังไม่ค่อยเกลียดเท่าไหร่เนี่ยบรรยากาศวันสโนว์ตกเหมือนว่าไม่มีใครมาเลยตรงนั้นก็เปียกอยู่โอเค finally I got home safely alright okay but people stay warm ไปแล้ว